everybody.
ตายายคุณถึงจะเปลี่ยนแปลงรัฐบาลได้ครับเพราะการที่คุณจะเข้าไปพยายามเปลี่ยนแปลงรัฐบาลที่มีโครงสร้างขนาดใหญ่นั้นยากกว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองครับและอีกอย่างนะครับต่อให้เศรษฐกิจมันจะดีแค่ไหนเงินเดือนของคุณเนี่ยก็คงจะเพิ่มขึ้นอย่างน้อยพันหรอกครับอย่าว่าแต่5,000เลยครับตอนนี้เนี่ย100-200ยังยากเลยครับพอได้ยินแบบนี้เนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าคนที่คิดแบบนี้คือคนที่มันเห็นแก่ตัวไม่คิดถึงคนอื่นไม่คิดถึงส่วนรวมแทนที่จะแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างกลับมองแต่ปัญหาของตัวเองสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือคุณต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนครับคุณถึงจะมีแรงไปช่วยเหลือคนอื่นพูดง่ายๆก็คือถ้าตัวเองยังไม่มีจะแดกนะครับก็อย่าหวังเลยว่าจะไปช่วยให้คนอื่นก็มีแดกได้คนระดับท็อป1%เนี่ยเขารู้ดีครับว่าถ้าเขาพัฒนาตัวเองจนเก่งมากพอเนี่ยสุดท้ายเขาก็จะสามารถพัฒนาได้ไม่ว่าเศรษฐกิจจะอยู่ในช่วงขาขึ้นหรือขาลงในขณะที่คนอีก 99%หวังเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเพื่อให้เงินเดือนของตัวเองเพิ่มขึ้นสัก500 บาทก็คงจะดีแล้วและนี่คือ5 mindset ของคนระดับท็อป 1%ครับฝึกฝนตัวเองให้คิดแบบนี้ทำให้ได้12 เดือนแล้วคุณจะเป็นคนรวย 1% ที่คน 99% อิจฉาอย่างแน่นอนคุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนเกิดมาจนเหมือนกันแต่กลับรวยต่างกันอะไรคือความแตกต่างระหว่างมหาเศรษฐีผู้ประสบความสำเร็จกับคนธรรมดาทั่วไปคำตอบคือทัศนคติผู้จัดการเงินรายใหญ่อันดับ 3 ของโลกอย่าง Fidelity Investment ครับเขาได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งของเศรษฐีทั่วโลกเขาพบว่า 88% ของเศรษฐีเนี่ยเป็นรุ่นแรกของตระกูลครับและมีเพียง 12% เท่านั้นครับที่ร่ำรวยจากการรับมรดกนอกจากนี้ครับงานวิจัยอีกหลายชิ้นก็ได้ให้ข้อสรุปที่คล้ายกันครับยกตัวอย่างเช่นการศึกษาในปี 2019 โดย WellX พบว่าประชากรโลกที่มีเงินมากกว่า 30 ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยส่วนใหญ่สร้างฐานะขึ้นมาด้วยตัวเอง นั่นหมายความว่าคำพูดที่ว่าเศรษฐีส่วนใหญ่เป็นได้เพราะเกิดมารวยล้วนเป็นความเชื่อที่ผิดและเป็นเพียงข้ออ้างของคนขี้แพ้เท่านั้น นอกจากนี้ครับยังมีงานวิจัยมากมายครับที่ค้นพบว่าในช่วง100 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีแต่คนรวยที่รวยขึ้นเท่านั้นครับแต่คนจนก็มีฐานะที่ดีขึ้นเช่นกันถึงแม้ว่าจะดีขึ้นช้ากว่าคนรวยก็ตามโดยธนาคารโลกกล่าวว่าในช่วง 25 ปีที่ผ่านมาผู้คนมากกว่า1,000 ล้านคนนะได้หลุดพ้นจากความยากจนข้นแค้นนั่นหมายความว่าต่อให้คุณจะโวยวายมากแค่ไหนว่ามีแต่คนรวยเท่านั้นที่รวยขึ้นแต่ข้อมูลและงานวิจัยก็ยังแสดงให้เห็นชัดเจนครับว่าคนและข้อมูลก็แสดงให้เห็นครับว่าการสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริงนั้นใช้ได้กับทุกคนเพราะมหาเศรษฐีกว่า 88% สร้างตัวขึ้นมาจากศูนย์และถ้าคุณอยากจะเป็นเศรษฐีคนต่อไปนี่คือ 6 วิธีคิดที่มหาเศรษฐีเหล่านั้นแนะนำให้คุณฝึกฝนในช่วงอายุ 20-30 ปีครับข้อที่ 1 ครับคุณต้องฝึกคิดว่าเราคือคนกำหนดชีวิตของตัวเองทัศนคติของเราจะเป็นตัวกำหนดวิธีที่เราจะตอบสนองต่อสถานการณ์และความท้าทายต่างๆในชีวิตครับคนที่มีจิตวิญญาณแห่งผู้ชนะจะทำทุกอย่างเพื่อควบคุมและสร้างสถานการณ์ที่ตัวเองต้องการขึ้นมาในขณะที่คนขี้แพ้จะไม่ทำอะไรเลยนอกจากกล่าวโทษสิ่งรอบตัวทั้งที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยสามารถควบคุมมันได้ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามครับทุกวันนี้เนี่ยคนที่ทำตัวเป็นเหยื่อดูเหมือนจะเยอะแยะเต็มไปหมดครับซึ่งคุณอาจจะพบเจอคนลักษณะนี้มาบ้างนะครับซึ่งคนที่คุณเจอมากที่สุดอาจจะเป็นคนที่คุณเห็นในกระจกนะครับคือคนประเภทนี้เนี่ยมักด่าโทษคนอื่นครับโทษสังคมโทษรัฐบาลโทษเจ้านายโทษเพื่อนร่วมงานที่ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดในแต่ละวันแทนที่จะรอให้คนมาช่วยเหลือรอลุงคนนั้นพ้นตำแหน่งรอคนนั้นเป็นนายกและชีวิตจะดีขึ้นเนี่ยซึ่งโลกของความเป็นจริงครับมันไม่มีเจ้าชายขี่ม้าขาวนะครับผมไม่ได้กำลังจะบอกว่ารัฐบาลไม่มีผลนะครับคือรัฐบาลเนี่ยมันมีผลต่อชีวิตเราแต่ถ้ารอการเมืองดีเนี่ยบางทีเราอาจจะแก่ตายก่อนก็ได้นะครับเพราะตอนนี้ครับใบแจ้งหนี้เนี่ยมันมาถึงบ้านแล้วครับพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องซื้อข้าวกินนะครับอีกไม่กี่ปีพ่อแม่ก็ตายแล้วครับอีกไม่นานเนี่ยลูกก็โตต้องเข้าโรงเรียนแล้วครับคำถามคือรัฐบาลเนี่ยจะมีสวัสดิการให้ทันพ่อแม่ตายไหมครับรัฐบาลเนี่ยจะมีสวัสดิการให้ทันลูกเราได้เรียนโรงเรียนดีๆหรือเปล่าบอกเลยครับว่าไม่ทันแน่นอน
ซึ่งไม่แน่หรอกครับ มันอาจจะทันก็ได้ แต่อนาคตเราไม่มีทางรู้ครับ เราไม่รู้เลยว่าพรรคการเมืองนี้จะทำตามสัญญาที่เขาได้ให้ไว้หรือเปล่า ดังนั้นครับ ขอคิดในเคสที่แย่ที่สุดก่อนละกัน ว่าไม่ทัน เพราะผมไม่เชื่อเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยจะทำตามสัญญาแม้จะขอเวลาอีกไม่นาน แต่มันก็